ก็ชอบอันนี้hence why sunshine reflection คิดว่าน้ำปูนใสขาคุณยายก่อนอะไร อันนี้เราผ่าผลมะม่วงหาวมะนาว เก็บก่อนวิดีโอวันนี้เก็บอันเดียวก่อนได้ไหมพรีแพร์น้ำปูนใสไม่มี เดี๋ยวเราจะนำเกลือนะคะ120 กรัม ก็น้ ก็คลุกเขาไป น้ำปูนใส ำน้ำปูนใส ส่วนเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาออกตอนช่วงที่ล้างเอาเกลือออกอีกทีค่ะ เบรนด้ายังไม่มีจะไหม ยังไม่มี มีกิฟต์วอเชอร์ 2,000 เดี๋ยวไปเซ็นทรัลไปซื้อเบรนเดอร์ โอเคซื้อเบรนด้าก่อนนะติดเราจะมี อยากใช้สกิฟต์วอเชอร์ แล้วนะคะลองชิม ไปเซ็นทรัลจะมา เปรี้ยวก็เค็มนิดหน่อยนะคะ ไปแล้วก็กลับมาเร็วๆก็ได้นะมะนาวตกแน่เลยอ่ะ ใช่ ฝนมันตกแล้วลมมันแรงอะมะนาวตกเต็มเลย เดี๋ยวหาถังใส่ก่อน จะสไลด์เลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวตัดเลยนะ อืม แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายไปซื้อเบรนเดอร์ก่อนแล้วก็ตอนบ่ายกลับมาท อืม ำตัดทิ้งไว้เฉยๆได้ไม่เป็นไรไม่เสีย มะนาวโห ตัดก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยว จับไหม อืม เอาไว้ข้างล่างสิเดี๋ยวจะไปเอาเม็ดออกเดี๋ยวจะเอาไอ้กิ่งมันทิ้ง จะเอากิ่งมันทิ้งไม่เดี๋ยวจะเอาเม็ดมันออก กันเลยเอาอยู่ น้าฝนตัดได้เอาไปก่อนเดี๋ยวแม่ตัดเป็นกิ่งแล้วก็ค่อยไป เอ๊ะที่ไหนวางที่ไหน เอาวางที่เพื่อนก่อน ที่หรอ วางก่อนแล้วเดี๋ยวมาช่วยจะขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงแล้วก็ตัดเพราะป้าช่วยรับอยู่ข้างล่าง คิดไปไหนดีไปไหนดีใช่ไหมจะมาไกลๆคิดจะรู้ไปไหนดีไปไหนดี กลัวใช่ไหมล่ะ ใช่ ยิ่งลูกขาวยิ่งเปรี้ยวนะ ยิ่งสีขาวมากๆยิ่งเปรี้ยวเห็นไหม อ๋อสีสวยเปรี้ยวอยู่ ใช่ ถ้าใกล้ๆสีแดงเข้มอะหรือสี อัน ดำ นี้ อะอันนี้เปรี้ยวนะ เปรี้ยวทำแยมอะนะ ใช่ไหม ใช่ เห็นไหมมันจะกินลูกสีแดง มันจะไม่ค่อยกินลูกสีขาวหรอก โอเคแล้ว อืม ใจกันเนาะ น่าจะนก อะไรเนาะ หนามค่อนข้างใหญ่ อันนี้เปิด stabilizer ใช่ปะ ใช่ใช่ อันนี้แม่จ๋า turning on แม่จ๋าอยู่ท็อปของคอนโซลนะ อันนี้ select อันนี้ใส่พริกมาแล้ว มาแล้วเหงือกมาเดี๋ยวได้ใหญ่ไม่พริก ตัวนี้600 วัตต์ถูกอันนั้นเหรอ อันนี้ อันนี้ ใช่ไหม ใช่ อันนี้1,432 บาท มี 1,500 เหลือเงินทอนอีก 68 บาท ใช้เงินเป็นนะเนี่ย
ทานข้าวมาเมื่อกี้นี่ไงเห็นไหมสีมันเป็นสีม่วงเห็นไหมนี่เปลือกเราชอบกินเราเห็นพวกเปลือกเราก็ปรีมัน อันเนี้ยบ้าบินเผือกเผือกคือทาโร่ข้างในมันมีมะพร้าวเผือกแล้วก็ข้าวโพดโคโคนัทคอร์นแอนทาโร่เผือกทาโร่เผือกก็ถ้านี่เซตติ้งข้างในเรา starting ก่อนก็ตาก่อนขับรถคนเดียวเปิดปิดทำไง ใช่ push เปิด เอา push ปิด เอาจริงๆ รีโมท เนาะ ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เปิดปิดบ่อยๆใช่ไหม คน วันทัชเฉยๆอะ ไม่ได้ดีเนาะมันนี่ กำลังสแกนเรียบร้อยแล้ว ใช่ข้างนอกมันเป็นสแตนเลสราคานี้ได้สแตนเลสดีนะปกติจะได้เป็นพลาสติกนี่แล้วมันมีนี่ด้วยเวลาไปวางอ่ะมันจะนี่ไงวางง่ายตึ๊ดถ้าvacuumไม่มีจะคันดาเอาหนักๆใช่ไหม ใช่ ถ้า vacuum มีไม่ต้องหนัก ล็อกนี่ ๆไม่ต้อง นี่ก็ได้มา อ๋อตัดอย่างนี้จบ ใช่ตัดก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปคลุกเกลือ แล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเห็นไหมข้างในถ้าสีแดงมากข้างในมันก็จะสีแดงถ้าลูกสีแดงนะถ้าลูกสีแดงข้างในมันก็จะสีไม่เหมือนกันเห็นไหมเดี๋ยวเราจะล้างมันเอาเม็ดออกแล้วเราก็จะเอามันไปเคี่ยวกับน้ำตาล แล้วมันทำไงให้มันแยม เคี่ยวไปปั่นก่อนล้างใช่ไหมล้างเสร็จแล้วเราเอาไปปั่นล้างทั้งหมดเสร็จแล้วนะแล้วเอาเม็ดออกทุกอย่างออกแล้วเราก็เอาไปปั่นเสร็จแล้วเราก็เอามันไปต้มใส่น้ำตาลแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยจนมันเหนียวข้นกลายเป็นแยมอันนี้หลังจากที่เราผ่าใช่ปะเราผ่าไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเกลืออันนี้เราได้เนื้อมันประมาณ1กิโลกรัมก็เอาเกลือประมาณสัก120 กรัมใส่แล้วก็คลุกนะเกลือซอสใช่ไหมอันนี้หลังจากที่ตัดอันนี้หลังจากที่เอาคลุกกับเกลือไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะเราจะมาเอาเม็ดมันออกใช่ไหมเนี่ยมันจะมีเม็ดตรงกลางนึกออก เนี่ยโอเคนะเราก็จะเอาช้อนเห็นไหมแค่ อ๋อแล้วก็เม็ดออกหรออ๋อใช่ไหมเม็ดออกนี้อันนี้เหนื่อยเยอะอันนี้เมื่อกี้เราเอาไปคลุกเกลือใช่ปะคลุกเกลือเสร็จแล้วทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็เอา
เอาเม็ดออก เสร็จแล้วหลังจากที่เราเอาเม็ด แล้ว เราเอาเม็ดออกแล้วเราก็เอามาล้างเกลือล้างเกลือทิ้งไปให้มันไม่เค็มเราล้างเกลือออกเสร็จแล้ว อันนี้น้ำปูนใสนะน้ำปูนใสเราแยกมาแล้วน้ำปูนใสตอนแรกนี่ไงตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เอาแต่น้ำมันมาเอาแต่น้ำมันมานะแล้วเราก็เติมน้ำไปอีกหน่อยนึงให้มันท่วมใส่น้ำไปนิดหน่อยให้มันปั่นง่ายหน่อยเพราะถ้าไม่ใส่น้ำเลยมันจะปั่นยากมากตกลงไปที่นี่ เราทำมันตกลงไปไม่เป็นไร น้ำปั่นก่อน น้ำปั่นก็ทำแบบนี้แหละ แล้วก็น้ำตาล อืม ประมาณ 500 กรัมนะ ใส่ไปเลย ใส่ขวดพลาสติกก็ได้ค่ะถ้าเย็นแล้ว แยมแล้วเนาะเย็นละตักใส่ขวดนะเหมือนกันสตรอเบอรี่แยมเนาะขวดเราฝาเล็กเราก็จะใช้ช้อนเล็กนะเย็นแล้วเป็นก้อนเลยเย็นละเข้าตู้เย็นได้ละโอเค ใส่อยู่ ใช่ไหม อืมน้ำมะนาวหอดเด็ดๆใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเราก็มากินกันเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยเลย เปรี้ยวมาก ใกล้ๆเปรี้ยวกว่าแยมสตรอเบอรี่นะ ก็ใกล้ๆแยมบลูเบอรี่อ่ะ